น้ำบุตรค่ะออกดอกค่ะช่วงหน้าฝนนะคะแต่จะออกดอกทั้งปีค่ะพุทน้ำบุตรอะค่ะเชิญชมนะคะพุทน้ำบุตรค่ะต้นพุทธสุภโชคเป็นไม้มงคลช่วยเสริมสร้างความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กชอบดินร่วนซุยแสงแดดจัดทำให้ออกดอกได้ไวต้นพุทธสุภโชคเป็นไม้ที่เหมาะกับปลูกภายในบ้านเรือนเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านเรือนความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าให้แก่ครอบครัวต้นพุทธพิชยาเป็นพืชในสกุลโมกนำเข้ามาจากประเทศศรีลังกามีชื่อท้องถิ่นว่าอิดด้ามีความหมายว่าดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์ผู้นำเข้าคือคุณสุปราณีคงพิชยานนท์ลักษณะทั่วไปของต้นพุทธพิชยารำต้นเป็นไม้พุ่มขนาดกลางสูงได้ถึง5เมตรลำต้นและกิ่งก้านมีสีน้ำตาลแดงส่วนใบเป็นใบเดี่ยวรูปใบหอกปลายใบแหลมขอบใบเรียบค่ะลักษณะของดอกดอกมีสีขาวเหมือนดอกพุทธทั่วไปค่ะออกดอกเป็นช่อกระจุกช่อหนึ่งมีประมาณ 5-6 ดอกนะคะส่วนวิธีการปลูกจะปลูกเป็นไม้กระถางหรือปลูกลงดินก็ได้ค่ะปลูกง่ายดูแลง่ายปรับตัวได้ทุกเกือบสภาพสิ่งแวดล้อมใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยใบจามจุลีหมักเพราะมีไนโตรเจนสูงนะคะถ้าต้องการเร่งและบำรุงดอกให้ใช้ปุ๋ยขี้ไก่เพราะมีฟอสฟอรัสสูงค่ะได้ดกมากยิ่งขึ้นค่ะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายค่อนข้างทนทานต่อสภาพแวดล้อมนะคะขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งและการปักชำค่ะแต่ที่นิยมคือการปักชำนะคะต้นพุทธพิชยาปลูกไว้เพื่อนำไปประกอบในพิธีทางพุทธศาสนาเหมือนกับดอกพุทธชนิดอื่นๆค่ะต้นพุทธพิชยาเป็นไม้มงคลเชื่อว่าจะทำให้ผู้ปลูกมีความเจริญมั่งคั่งมั่นคงแข็งแรงสมบูรณ์ส่งเสริมในเรื่องการสำเร็จเสริมสร้างบารมีและช่วยให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในทางพังพระพุทธศาสนาเหมือนพุทธทั่วไปค่ะ